คิดว่าเงินที่เราฝากธนาคารกันอยู่เนี่ยใครเป็นเจ้าของมันล่ะครับวันนี้เราจะมาพูดเรื่อง Bitcoin กันครับแต่ว่ารายละเอียดของ Bitcoin เนี่ยมันค่อนข้างเยอะครับเพราะฉะนั้นเราจะแบ่งออกมาเป็น5ตอนดังนี้ครับมาเริ่มกันเลย Bitcoin เนี่ยมันคืออะไรครับมันคือสกุลเงินที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของและมีอำนาจควบคุมสั่งนู่นสั่งนี่ได้และทำไมเราถึงต้องการเงินที่ไม่มีอำนาจควบคุมล่ะมันก็มีหลายสาเหตุครับเคยได้ยินข่าวประเทศไซปรัสไหมครับที่บริหารประเทศผิดพลาดครับใครที่มีเงินในธนาคารเกิน 10,000 ยูโรเนี่ยจะโดนล็อกเงินไว้ 80% ไม่สามารถใช้ได้เลยครับและ 20% เนี่ยถอนได้จำกัดแค่วันละ 300-400 ยูโรเท่านั้นเองครับส่วนประเทศเวเนซุเอลาเนี่ยหนักกว่าอีกครับบริหารประเทศผิดพลาดเหมือนกันครับจำกัดเงินให้คนถอนได้แค่วันละ$5เท่านั้นเองคนเนี่ยต้องไปต่อคิวกดเงินกันยาวเหยียดครับทำให้คนเนี่ยเริ่มตระหนักแล้วว่าเงินที่เราฝากในธนาคารอยู่เนี่ยมันเงินเราหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นเงินของรัฐบาลหรือเป็นเงินของใครคนประเทศพวกเนี่ยจะเห็นความสำคัญของ Bitcoin อย่างชัดเจนเลยครับยกตัวอย่างนะครับลองดู Exchange หนึ่งในประเทศซิมบับเวทั่วโลกเนี่ยเขาซื้อขายกัน $15,000 ต่อ Bitcoin แต่ที่นั่นเนี่ยเขาซื้อขายกันถึง $21,000 ครับก็พอบอกได้ว่าเขาเนี่ยให้ค่าของ Bitcoin มันมากแค่ไหนครับประเทศนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับว่าเงินที่ออกโดยรัฐบาลเนี่ยมันมีความเสี่ยงแค่ไหนครับอีกหนึ่งประเด็นก็คือการเข้าถึงการเงินที่ไม่เท่าเทียมกันครับปัจจุบันธนาคารเนี่ยจะเป็นผู้เลือกว่าจะปล่อยกู้ใครได้หรือไม่ได้ครับเช่นเขาดูว่ามีเงินเดือนหรือเปล่าเพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีเงินเดือนเนี่ยก็ต้องกู้นอกระบบซึ่งดอกเบี้ยบานทั้งที่คนมีเงินเดือนเนี่ยอาจจะผ่อนของชิ้นเดียวกัน 0% 10 เดือนเลยก็ได้การเข้าถึงที่ไม่เท่ากันเนี่ยทำให้คนจนเนี่ยจนลงเรื่อยๆครับที่จริงเนี่ยมันก็ถูกต้องตามหลักทุนนิยมแหละแต่ถ้าเกิดมองตามหลักความเท่าเทียมแล้วธนาคารเขามีสิทธิ์ไปตัดสินอะไรครับว่าคนเนี่ยจะมีสิทธิทางการเงินมากกว่าคนอื่น Bitcoin เนี่ยก็อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งซึ่งเป็นทางออกของปัญหานี้ได้ครับเพราะว่า Bitcoin สามารถตัดธนาคารซึ่งเป็นตัวกลางออกไปได้ครับการไม่มีธนาคารเนี่ยมันก็อาจจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียต่างกันไปแต่ว่า Bitcoin เนี่ยน่าจะเป็นสกุลเงินที่เราเป็นเจ้าของนั้นได้มากที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอแล้วครับและเราก็ส่งเงินไปที่ไหนก็ได้ภายในระยะเวลาสั้นครับทีนี้เรามาดูกันว่า Bitcoin เนี่ยมันทำงานยังไงทำไมถึงไม่มีใครเป็นเจ้าของครับปกติการเงินเนี่ยจะมีตัวกลางก็คือธนาคารคอยเก็บข้อมูลตรวจสอบการเงินและตรวจสอบการโอนเงินใช่ไหมครับว่าแต่ละคนมีเงินเท่าไหร่ใครโอนเงินไปหาใครพยายามโอนเงินเกินที่ตัวเองมีแต่ถ้าเกิด Bitcoin ไม่มีตัวกลางเขาทำยังไงล่ะลองคิดดูแบบนี้ครับเราเล่นเกมกับเพื่อนและจดว่าใครเนี่ยได้เงินเสียเงินเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดจดคนเดียวเนี่ยคนจดอาจจะโกงให้ตัวเองได้เงินเยอะๆลองเปลี่ยนกลับมาให้ทุกคนจดสิครับทีนี้ใครแอบโกงก็จะรู้ทันทีเพราะว่ามันต่างกับของคนอื่นถูกไหมถ้าเกิดเอามาเทียบกันใน Bitcoin ก็คล้ายกันครับทุกคนสามารถเป็นธนาคารเองได้ก็คือสามารถเก็บข้อมูลการโอนทุกอย่างได้และตรวจสอบว่ามันถูกต้องไหมเพียงแค่ลงโปรแกรมแล้วเปิดคอมค้างไว้ครับเราเรียกคนเปิดคอมนี้ว่า full node ครับผมถ้าเกิดมีคนพยายามจะโกงข้อมูลไม่ให้มันเหมือนกับคนอื่นเนี่ยเราก็มาเทียบกับในระบบว่าใครเนี่ยมีข้อมูลเหมือนกันมากกว่าครับคนนั้นจะชนะทีนี้ถ้าเกิดโจรพยายามจะเปิดโปรแกรมให้มากกว่าคนทั้งโลกล่ะก็สามารถโกงข้อมูลทั้งระบบได้สิ Bitcoin เลยมีการให้เล่นเกมคำนวณตัวเลขแข่งกันครับหรือเราเรียกว่าขุด Bitcoin นั่นเองโดยแต่ละเกมจะมีผู้ชนะได้ประมาณ10นาทีครับผมคนชนะจะได้รางวัลเป็น Bitcoin ครับสามารถสร้างกล่องเอกสารมาใบหนึ่งจากนั้นเลือกว่าจะเอาเอกสารการโอนอันไหนเนี่ยใส่ลงกล่องแล้วก็เอาไปต่อกับกล่องเอกสารก่อนหน้านี้ครับและแจกจ่ายให้ Full Node ทั่วโลกตรวจสอบความถูกต้องและเก็บข้อมูลครับจากนั้นเราก็จะเริ่มแข่งขันเกมรอบใหม่ครับหาผู้ชนะทุก10นาทีไปเรื่อยๆกล่องที่ต่อกันไปเรื่อยๆเนี่ยเราเรียกว่าบล็อกเชนครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดโจรอยากไปแก้ไขข้อมูลเก่าๆก็ต้องเล่นเกมคำนวณตัวเลขนี้ครับแต่ว่ามันจะยากมากเพราะเกมที่ตั้งว่าหาผู้ชนะทุก10นาทีเนี่ยคือคนในระบบทั้งโลกเนี่ยช่วยกันคำนวณครับถ้าเกิดโจรคำนวณคนเดียวเนี่ยอาจจะคำนวณเป็น1,000 ปีหรือ10,000 ปีถึงแม้จะฟลุกคำนวณคำตอบได้ออกมากล่องนึงแต่ก็ไม่สามารถเอากล่องเอกสารที่โกงเนี่ยไปวางแปะทับไว้ตรงกลางแถวได้นะครับเพราะว่ามันจะยัดไม่ลงโจรเนี่ยต้องคำนวณแยกแถวกล่องเอกสารทั้งหมดให้ยาวทันปัจจุบันเลยครับซึ่งเอกสารกล่องปัจจุบันเนี่ยก็จะเพิ่มใหม่ทุกๆ10นาทีครับทางเดียวที่โจรจะสามารถปลอมแปลงข้อมูลได้ครับก็คือมีคอมพิวเตอร์ที่มีแรงคำนวณมากกว่าคนในระบบทั้งโลกรวมกันหรือเราเรียกการโจมตีนี้ว่า 51% attack นั่นเองครับซึ่งมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับเพราะว่ามันลงทุนเยอะมากๆเพื่อที่จะขโมยเงินได้เพียงนิดเดียวเท่านั้นเองด้วยระบบนี้แหละครับทำให้ Bitcoin เนี่ยสามารถตรวจสอบกันเองได้และย้อนกลับไปแก้ไขข้อมูลไม่ได้จึงมีความน่าเชื่อถือและคนให้มูลค่าแก่มันครับอีกทั้ง Bitcoin เนี่ยยังมีจำกัดแค่21ล้านเหรียญทั่วโลกครับอาจจะทำให้คนสนใจมากขึ้นไปอีกครับแต่สำหรับผมมองว่า
มันมีเหรียญจำกัดเนี่ยมันก็ดีครับแต่ว่ามันไม่ใช่หัวใจสำคัญของ Bitcoin ครับหัวใจสำคัญของ Bitcoin เนี่ยคือการ decentralize หรือว่าการที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของมีอำนาจควบคุมครับการจำกัด21ล้านเหรียญเนี่ยอาจจะถูกเปลี่ยนแปลงก็ได้ครับเช่นสมมุตินะ Bitcoin เนี่ยกลายเป็นเหรียญละ$1 ล้านในอนาคตและปัจจุบันหน่วยที่เล็กที่สุดของ Bitcoin เนี่ยมันมีถึง8ทศนิยมด้วยกันใช้ยากเหลือเกินเพิ่ม Bitcoin ล้านเท่ากลายเป็น21ล้านเหรียญละ$1ได้ไหมทศนิยมเนี่ยก็จะเหลือ2ตำแหน่งเองครับใช้ง่ายกว่าปัจจุบันก็เป็นไปได้ครับผมหรือสมมุติในอนาคตนะครับคนใช้ Bitcoin เป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนและมี Bitcoin หมุนเวียนอยู่ในระบบเนี่ยน้อยเหลือเกินคนเก็บไว้อย่างเดียวและแลกเปลี่ยนไม่สะดวกครับเขาอาจจะปรับให้มี Bitcoin เพิ่มขึ้นปีละ 1% ก็ได้ครับใครๆเนี่ยก็เปลี่ยนโค้ดพวกนี้ได้ครับผมเปลี่ยนตอนนี้ก็ยังได้แต่ว่าคนอื่นเนี่ยจะยอมรับหรือเปล่าแค่นั้นถ้าเกิดเราอยากเสนอสิ่งดีๆแก้โค้ด Bitcoin ให้ดีขึ้นครับเราจะต้องส่งโค้ดไปให้กลุ่ม Bitcoin Core Developers ซึ่งมีมากกว่า400คนครับคนพวกนี้ก็จะแบ่งเป็นหลายกลุ่มอาจจะไม่รู้จักกันก็ได้และคอยเช็คโค้ดกันเองตลอดเวลาครับซึ่งเขาก็จะเช็คโค้ดว่ามันมีบั๊กหรือเปล่าจากนั้นถ้าเกิดรันได้เขาก็จะส่งออกไปเป็น BIP ให้ Full Node ในระบบโบสครับซึ่งถ้าเกิดเป็นเรื่องใหญ่แบบเพิ่มเหรียญเนี่ยก็อาจจะต้องมีคนในระบบยอมรับ95หรือ 99% เลยทีเดียวจึงจะสามารถเปลี่ยนได้ครับเป็นระบบที่ค่อนข้างเป็นประชาธิปไตยสูงมากเลยครับแต่ Cryptocurrency หรือสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่ Bitcoin นะครับแต่ว่ามันมีเป็นพันสกุลครับและการ Decentralize หรือการกระจายอำนาจก็มีหลายระดับหลายด้านครับเช่น Architectural Decentralization Political Decentralization หรือว่า Logical Decentralization ซึ่งประเด็นที่ถกเถียงกันในคริปโตว่ามัน Decentralize จริงๆหรือเปล่าก็คือการกระจายอำนาจหรือว่า Political Decentralizationเช่นเหรียญหนึ่งที่ก๊อปโค้ดออกมาจาก Bitcoin ครับชื่อว่า Bitcoin Cash มันกระจายศูนย์ทั้งด้านโครงสร้างครับหรือเราเรียกว่า Architectural Decentralization แต่ว่าทางด้าน Political เนี่ยมันค่อนข้างรวมอำนาจครับคนที่มีอำนาจเนี่ยก็คือ Jihan Wu ซึ่งเป็น CEO ของ Bitmain ครับบริษัทผลิตเครื่อง ASICS รายย่อยที่ใหญ่ที่สุดในโลก ASICS เนี่ยมันคืออะไรเดี๋ยวจะอธิบายในตอนหน้าครับผม Bitcoin Cash เนี่ยจะเปลี่ยนอะไรก็ง่ายครับเพราะว่าอำนาจเนี่ยมันรวมศูนย์ครับเช่นเปลี่ยนการคำนวณความยากของบล็อกก็สามารถเปลี่ยนได้ในชั่วข้ามคืนครับต่างกับ Bitcoin ที่กว่าจะเปลี่ยนอะไรทำอะไรก็ช้าครับเพราะว่าต้องรอทุกคนในระบบยอมรับซึ่งการมีอำนาจรวมศูนย์เนี่ยก็มีข้อดีคือมันจะพัฒนาได้เร็วกว่าครับแต่ลองคิดดูครับว่าถ้าเกิดคนมีอำนาจในเหรียญนั้นเนี่ยโดนรัฐบาลแทรกแซงหรือว่าเปลี่ยนอะไรก็ได้ที่ทำให้เขาได้ประโยชน์เนี่ยมันก็ทำได้ไม่ยากครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือการที่ธนาคารแห่งชาติทั่วโลกเนี่ยออกมาโจมตี Bitcoin ว่ามันแย่แบบนู้นแบบนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับคือปกติธนาคารพวกเนี่ยเขาไม่เคยมีคู่แข่งครับและอยู่ดีๆก็มีคู่แข่งทางตรงออกมาเลยก็ต้องพูดโจมตีไว้ก่อนเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับเช่นอาจจะพูดว่า Bitcoin ไม่ใช่สิ่งที่สามารถชำระหนี้ได้ตามกฎหมายต้องอธิบายก่อนนะครับว่าการที่รัฐบาลเนี่ยเขาบังคับให้เงินเนี่ยชำระหนี้ได้ตามกฎหมายเพราะว่าธนบัตรเนี่ยมันไม่มีมูลค่าในตัวเองครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยู่ในไทยและไม่รับการชำระหนี้เป็นแบงค์ร้อยอย่างเงี้ยเพราะว่าเห็นว่ามันเป็นแค่กระดาษสีแดงเองผิดกฎหมายนะครับและก็ไม่ใช่ของมีค่าทุกอย่างจะสามารถชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะครับเช่นทองคำในบางเวลาบางประเทศก็สามารถชำระหนี้ได้ตามกฎหมายครับหนึ่งในเหตุผลที่ทองคำมีมูลค่าในตัวเองเนี่ยก็เพราะว่ามันตรวจสอบการปลอมแปลงได้และมีจำกัดครับBitcoin เนี่ยก็เช่นเดียวกันครับคือสามารถตรวจสอบการโอนได้ไม่สามารถสร้างขึ้นมาซ้ำๆได้เพราะมีคนบันทึกและตรวจสอบข้อมูลการโอนอยู่ทั่วโลกครับมีอีกประเด็นหนึ่งครับว่า Bitcoin เนี่ยมันจับต้องไม่ได้ก็ต้องถามกันว่าทำไมต้องจับต้องได้ครับมันอาจจะเป็น common sense ของมนุษย์ครับว่าถ้าเกิดจับต้องได้เนี่ยมันจะตรวจสอบง่ายครับว่าเวลาเราจะให้ของจากจุด A เนี่ยไปจุด B ของจุด A เนี่ยมันจะหายไปครับแต่กลัวว่าถ้าเกิดมันเป็นเหรียญดิจิตอลแล้วเรามองไม่เห็นกลัวว่าคนอื่นอาจจะย้ายจากจุด A ไปจุด B และ copy เงินตัวเองอยู่ทั้ง2ที่แต่ข้อนี้ผมอธิบายไปตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่า Bitcoin เนี่ยมีการตรวจสอบจากทั่วโลกเป็นอย่างดีว่าเรื่องพวกนี้มันจะไม่เกิดขึ้นครับหรือว่าบางคนอาจจะคิดว่ามันจับต้องได้เนี่ยอย่างน้อยมันก็มีค่าในกรณีนี้ให้ลองดูเงินซิมบับเวครับผมเงินจับต้องได้ครับแต่ว่ามีมูลค่าน้อยกว่ากระดาษเช็ดก้นด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นการอุ่นใจเพราะว่ามันจับต้องได้เนี่ยมันเป็นแค่ความเคยชินของมนุษย์เท่านั้นเองครับแต่ปัญหาก็คือ Bitcoin เนี่ยมันไม่ได้มีแต่ข้อดีไปซะทุกอย่างนะครับมันก็มีปัญหาของมันอยู่ครับเดี๋ยวเราจะมาบอกกันในตอนต่อๆไปครับผมวิดีโอของเราแต่ละตอนใช้เวลามากกว่า30ชั่วโมงในการค้นคว้าหาข้อมูลครับถ้าเกิดใครอยากสนับสนุนเราบริจาคได้ที่ลิงก์นี้เลยครับผมถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดตอนต่อๆไปอย่าลืมกด subscribe และกดรูปกระดิ่งด้วยครับ